สวัสดีท่านผู้ชมสบายดีตอนสายๆพี่น้องจ๋าพอๆกับเบาหมีพี่น้องบรรยากาศบ่แดดมื้อนี้มืดฟ้ามืดฝนยังมื้อเช้านี่ฝนตกเนาะกำลังจะลงไปเกี่ยวข้าวนาลุงเลินฝนตกแต่เช้า2 มื้อแล้วตกก็บ่แห้งพอดีเปียกพอดีซุ่มอันนี้ก็มืดฝนอยู่เด้พี่น้องเขาเจ้าเกี่ยวข้าวแซวอยู่เมื่อวานนี่ก็แบ่งเป็น2 ทีมเนาะมันก็เลยเกี่ยวบ่หลายพอมัดเข่าแน่ค้นเข่าแน่แต่เมื่อนี้สิลงเกี่ยวเบิดสุคนเกี่ยวทั้งรอบเสารอบแรงติดทางในแม่นเบิดพี่น้องเมืองในบรรยากาศมืดฝนแต่ว่าอันนี้ก็ไม่ได้เฮ่อง่ายดอกประมาณมื้ออื่นมื้อเฮ่อหมดแหละเพราะมันบ่มีแดดมันบ่แห้งแต่ว่าอีกทีมนึงขึ้นไปเฮ็ดกับข้าวแล้วไปหาหน่อไม้เนาะมื้อนี้คนก็สิบ่ค่อยหลายปานใดบ่ฮ้อนแดดพี่น้องบรรยากาศสบายแต่ว่าเขาทั้งนี้มองได้มันงามนะมันก็อยากลงก่อนแล้วทั้งนี้มันลงแล้วเริ่มนอนแล้วเกี่ยวข้าวพังเพลงเบาๆเมืองไหนมันนอนเบิดแล้วอันนี้คือมันงามเกินเนาะมันงามแล้วมาเจอลมเจอพายุมันเลยลงก่อนแล้วอันนี้แม่นเบิดเด้พุ่นไปสุดพุ่นแล้วของลุงเลินแต่ว่ามื้อนี้กามื้ออื่นก็จักแล้วบ่แล้วเด้เกี่ยวไปเกี่ยวมาเพราะว่าเขามันหนาเนาะนี่เขามันหนามองไหนมันงามมันก็ลงก่อนนี่ข้าวท่านผู้ชมของบ่มีกับปั้นหนีฝนแล้วเรียบร้อยเนาะเจแหล่แม่น้องเมยยายมาขึ้นไปหาหน่อไม้เตรียมสิแกงหน่อไม้เที่ยงแล้วต้องมีทีมเฮ็ดกับข้าวขึ้นก่อนเนาะเอาสิแล้วไปยายรวยจะเมาแดดหรือเมาฝนฝนกระซังบนโต๊ะคนแม่ฝนเลยบนโต๊ะจะได้โต๊ะมื้อเช้านี่เสียสักจากการไว้พอใจทุกปันขอจะได้ฝากทรงถึงน้ำขอไปทางบรรเทาทุกที่สายลมบางเกิดบนทางรักมื้อนี้คนบ่ค่อยหลายปานใดเนาะสดใสความรักใหม่เกิดเมื่อมีเสียงตื่นจะผูกผิดหวังและชาเชิญตกเป็นเชิญแก่มาดูอย่าขาดแดดฝนสิตก60%กับบ่เห็นตกจักเม็ดมันตกบ่แห้งดอกฝนยามนี่มันตกทั้งมื้อจ้ะถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์คนสิหลายเพราะว่าเด็กๆบ่ได้เข้าโรงเรียนเมื่อวานนี่ก็ครูแฝดบ่ได้ไปเพราะฝนตกข้าวคนละพันเด้อันนี้เป็นข้าวขาวอันนั้นข้าวแดงมันสิงามกว่าเริ่มแดดออกแล้วแต่เมื่อวานนี่ก็แทบบ่เห็นแดดเบิดมือเด้แดดออกมาแป๊บเดียวโอ้ยแมงมันน่ะปาดยายลี
แมงมันมีตัวใหญ่เร็วพี่มันเต้นมาทั้งตู้2 3 4พี่ยุกอยู่แถวนี้นี่แถวนี้นี่ยุกแถวนี้มันมีหลายตัวอยู่พี่นี่แมงมันน่ะมันหลายตัวอยู่พุ่นแมงมันก็หลายท่านผู้ชมพอเห็นมันเต้นมา2 3ตัวมันหยุ่นเดี๋ยวตัวนึงนั่นยุกนั่นนะเก็บแมงมันนี่เยลีนี่ตัวนึงนี่ตัวนึงนี่ตัวนึงนี่2 ตัวนะตัวเขียวนี่พูดเต้นออกเซลเยลีแมงมันหลายพี่น้องแตกสวดนี่2 ตัวนี่พูดนี่ตัวนึงนี่เร็วปาดแมงมันคือหลายแท้เกี่ยวเข่าเก็บแมงมันคือบ่ถือขวดแมงมันหลายพี่น้องบางมื้อนะได้เป็นถ้วย2 ถ้วยพุ่นเด้เอาตีนต่อหญ้านั่นมันเต้นขามมาเซลจังไปข้างในเบิดมันหย่นเดี๋ยวทีม1อยู่พุ่นพี่น้องมื้อนี้คือลง3 ไฮเนาะอันนี้เกี่ยวมือเดียวมือวานนี่มื้อนี้เป็นมือที่2เกี่ยวหน้าลุงเลินฝนตกบริยานฝนพี่น้องอันนี้เป็นขาวมันบ่สูงมันขายคือบ่งามแท้จริงอะหมากมันหลายเด้ใต้ต้นกระเดาต้นสะเดาต้นบากใหญ่บริปลูกพี่น้องมันเกิดเองเดี๋ยวแล้วเขากับดอกสะเดาปงในที่นี่มองห่มมันก็ยังเขียวอยู่สมพ่อจะบ่ออกจากเถื่อเกี่ยวเขาในห่มจะเบิ้งแน่ข้าวในลูกพี่มันนอนมันแล้ว แต่ว่าในห่มน่ะมันสิงามแล้วมันนอนถ่าระดับที่โคตรเลยนั่นน่ะมันนอนไปเลยได้พี่น้องนั่นเอาลูกสาวยายมาบ่เนี่ยลูกสาวลุงเลินมาซอยมานี่อยู่บ้านเกี่ยวแล้วซะแล้วแต่หน้าบ้านหน้าดำเนี่ยยังพันได้ซุกพี่สาวเบาโกเกี่ยวข้าวท่านผู้ชมมื้อนี้อาหารเที่ยงแกงหน่อไม้พะนะอันยาวเย้บุญยาวโอ้ยพี่น้องเมื่อคืนนี่กาไก่เบิด3 โตเพราะว่ารวมทั้งคนมาปั่นเข่าให้กับ6 คนต้มไก่3 โตพุ่นมาคืนเนี่ยก็เลยเบื่อเป็ดเบื่อไก่แล้ววันนี้เลยเปลี่ยนอาหารมาเป็นแกงหน่อไม้เนาะโอ้ยใบอันนี้ล้นโคบโอ้ยลมใส่ไหนอู้โคตรอึดลมมันลมมาแล้วสายๆจะลมมาแล้วถ้าว่ามองได้มันงามหลายมันบ่ได้เข่าได้พี่น้องมันนี่มันสิมีตะไบ
แต่ว่ายังหลายพี่น้องยังหลายนี่อันนี้เบิร์ดแมนเบิร์ดเด้นี่อันเหลืองนี่แมนเบิร์ดพุ่นฮอดพุ่มมะขามต้นนี่แหละนี่มาพี่แมนเบิร์ดนอนนานลงเลินน่ะเกี่ยวข่าวพี่น้องจ๋าคือสิบ่แล้วง่ายหรอกตอนแรกนะว่า2 มื้อสิแล้วหัดบ่แล้วว่า3 มื้อที่3ก็จักสิแล้วบ่แล้วเพิ่อ4 มื้อพุ่นน่ะ บางคนไปพัดไปมันบริต้มรุ่ม มันบ่ค่อยพร้อมกันเนาะ กู้เข้า เมื่อวานนี่ก็ทั้งมัดทั้งหื้อเข่า มัดเข่ากู้เข้า แต่ว่ามื้อนี้นะบ่ได้หื้อก็สิเกี่ยวอย่างเดียว แต่ว่าก็บ่ได้มาเบิดทุกคนเนาะบางมื้อนะถ้าคนหลายน่ะ20 กว่า22 24 คน แต่ว่าอันนี้บ่ฮอดสรุปแล้วจักคนนี่2 4 6 8 10 12 13คนขึ้นไปเฮ็ดกับข้าว3 คน ตามบ่ สรุป16 คน แต่ว่ารอบแรกเพื่อสิพร้อมกัน16 17ยายอ่อนกับบ่มาหลายคนอยู่ท่านผู้ชม แบงก์กับเห็น เนาะ โอ้สงสัยลายบอกจ่อย บ่แม่นฝนจิตมาอีกแล้วบ่พี่น้องมืดมาที่นี่อ้าวฝนมาแล้วบ่ มาโลด พี่น้องมาสร้างว่าแท้เขาซุ่มผู้เกี่ยวคือสิบ่ได้ฮื้อง่ายดอก ข้าวก็ว่าตอนเที่ยง160เนาะ แต่ว่ามืดมาแห้งเด้เบิ่งแน่เมื่อวานนี่ก็แทบสิบ่เห็นแสงแดดเนาะ นี่จะได้ยามปลาได้ลีอีกรอบอยู่ แต่ว่าโต้งก็ยังบ่ได้หื้อเด้ฝนมาแห้งๆกับป่าแน่นผายละสิลง แต่ในหน้ามันแห้งเบิดแล้วเขาเกี่ยวสบายอยู่พี่น้อง เพราะว่าหญ้าก็บ่ค่อยมีนี่เหลืองเต็มทงเขาอันนี้กับอันนั้นเขาคนละพันธุ์เด้อันนี้จะเป็นพันธุ์ขาวมันจีเตี้ยๆเนี่ยอันนั้นมันจีสูงๆเนี่ยเขาแดงตอนเช้านี่ยังบ่พร้อมกันดอกเพราะว่ามันแบ่งเป็นหลายกลุ่มเนาะขึ้นไปเฮ็ดกับข้าวก็3เดี๋ยวตอนแรงก็สิพร้อมกันอยู่ คนมากับบริยุทธ์โยนย่ำเดียว ของลุงเลินยังบ่ทันได้ขนจักมัดยังบ่ได้ปั่นจักกระสอบเนาะฮังก็เริ่มเกี่ยวเมื่อวานนี่แต่ว่าสนนะพุ่นหนาแห้งอีหลีได้เขานะเกี่ยวบอกไปบ่มาเขากับคนขางงามเนาะเบิ่งแน่ท่านผู้ชม พี่น้องสบายดีพี่น้อง เกี่ยวเข่าสวยๆพี่น้องหิวเข่าแล้วแหละ หลังจากที่ขนกระสอบเขาแล้วมาเกี่ยวเขาต่อมันงามเกิน อยู่ในห่ม เมื่อวานนี่เกี่ยวบ่พร้อมกันมันเลยบ่ได้หลาย แต่ว่ามื้อนี้น่ะคือสิหลายอยู่ เกี่ยวทั้งเสาทั้งแรง ทางคนบอกจ้ามือครึ่งไปอยู่ อันนี้อีก1,000เนี่ยมันสิสูงสิงามกว่าอันนี้อีก1,000ขาวๆมาถาลัดแมงมันพี่น้องเพราะว่าหญ้าแน่นปากหญ้าในข้างหน้านี้มันหลายแมงมันก็หลายพี่น้องพอเกี่ยวอันไก่สีสุดขั้นแล้วก็แตกโคบมันไล่มาโฮมมองเดียวอะอุ้ยวันแมงมันน่ะเห็นบ่นะพูดมันเต้นไปนะนั่นน่ะเขียวๆนะเป็นย่างมาเป็นย่างเดี๋ยวขึ้นไปมาให้แป้งแบบพลังใบมาให้มันหุ่นจักมองเหมือนกันมันแม่หุ่นจักมอง
คุบแมงมันแต่ว่าแมงมันนี่แซ่บเลยพี่น้องเอาไปขั่วเดี๋ยววันนี่ตัวนึงนี่เต้นยงๆมันนี่เห็นบ่ยังไม่อีกนี่ปลายตีนนั่นแล้วเห็นบ่มันหย่นป้าหญ้าได้สำนึงบ่เห็นมันหญ้ามันหลายแมงมันอาตีนะต่อป้าหญ้ามานะให้มันเต้นขึ้นคุบแมงมันถ้าหญ้าหลายแล้วมันมีนี่ได้วันตัวนึงนี่นี่ลูกที่เขาได้ลายได้จนเต็มกำมือหักแบะบ่ได้ เบิ่งแน่ท่านผู้ชม บุญเนี่ยเดี๋ยวสิพี่ อันนี้คือแมงมันนะจ๊ะ มีแต่แม่ใหญ่ๆนั่นนี่แหละ โอ้ยแบะบ่ได้พี่น้อง มันอันนั้น แมงมันหัวแหลม แม่มันไปแล้ว มาผ่า ๆเอาไปถือของที่ยายรุ่นมานี่ลายอีหลีไหน ให้ลายแห้งเต็มเลย ให้เนี่ยนะยายลีเนี่ยคุบบุบบับมันเป็น10 กว่าโต ตอนแรกก็เลยจะเอากระป๋อง ต้องเก็บตัวอีเมลเราปีจัดเลยพี่จะเสียเดินพี่น้องจะไล่เติมเรื่อง ปลาเต็มถุงพี่น้อง เห็นบ่แมงมัน ได้ลายแล้วบริโจขึ้นมาเบิดได้นี่ นี่ พี่น้องฝนที่มาแล้ว เอามาสร้างว่าแท้เกี่ยวข้าวตาฝน ฝนตกมาทางฝนอ่ะ ลุงเลิศแล้วบ่ย่านคนแล้วว่าข้อหายไปแล้ว ตกมาทางฝน อุ้ยฝนมาเลยพี่น้องเอายาวฝนมาแล้ว เกี่ยวข้าวตาฝนโอ้ยบ่ย่านก็เอาเบิ่งแหน่คันมันมาแห้งนี่ สิบ่ได้พากันเซอะ ไว้แล้วว่าพี่น้อง รอรุ่นพี่น้อง เกี่ยวกับเขาหน้าลุงเลิศว่าน้ำสิถ่วมหรือบ่ถ่วมต้องใส่ชิเดตหน้ารอบ2นะมันคือมืดไม่แห้งพูดทั้งพุ่นตกแล้ว บ่ล้ม พี่น้องจ๋าเดี๋ยวมาวันนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศในเพียงเท่านี้เดี๋ยวสิลงไปเกี่ยวเข่าวก่อนให้มันแล้วจักไห้2ไห้สิได้ขึ้นกินข้าวเนาะเพอทีมแม่ครัวขึ้นไปเฮ็ดกับข้าวไว้รอแล้ว ขอบคุณทุกกำลังใจไปแล้วพี่น้อง อาหารเจวาสันแกงหน่อไม้ตำบักฮงกันว่าไก่กับมะคืนกับเบิด3 โต 1 พักจำปลาแดกตำบักฮงแกงหน่อไม้